น้ำลดคนก็ไม่มาตกปลาเนี่ยใหม่ๆเนี่ยเยอะนะช่วงนี้5 โมงก็ปิดเลยแต่ก็ยังมีคนมาตกเรื่อยๆนะ5 โมงน้ำเรือลากวันเลยน่าจะได้น่าจะใช่ลากวันมีช่องข้างหน้าเนี่ยคลื่นลมเมื่อวานคลื่นลมจะแรงกว่านี้อีกแต่วันนี้มันยังซาๆแบบนี้เรือตกปลานี่เรือตกปลาของญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้นะครับตรงกลางจะไว้ให้นอนแต่ตรงข้างๆรอบๆนี่ตกปลาไม่เหมือนของไทยเนาะของไทยจะมีสับแบบหลังคาให้เนี่ยสำหรับให้นอนตรงข้างในแต่ของญี่ปุ่นเขาจะไปตกไปออกไปเช้าเย็นกลับไม่เหมือนของเราบ้านเราจะออกไป3 วัน 2 คืนเยอะเหมือนกันนะท่านเราตรงนี้นะคันนั้นจะลำใหญ่หน่อยจะลึกหน่อยคันนี้จะรูกว่าเพื่อนมี2 ชั้นปลาเทียบกันได้มันจะมีหอยคล้ายๆกับหอยซูก็ดีคล้ายกับหอยอะไรนะหอยนางรมเกาะตามทุ่นมือบางเกาะตามทุ่นตามทุ่นบางคนก็กินบางคนก็ไม่กินบอกมีพิษผมก็ไม่แน่ใจมีเด็กมาตกปิดฝั่งนู้นทำเป็นฝั่ง